ยกที่2นะครับเริ่มสู้แล้วครับหมาชื่อโมจิอันนี้พ่อหนูเองรู้จักกันใช่ไหมคะอันนี้มันเกาอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวสู้ต่อผมเอาตูดก่อนคันอยู่เนี่ยเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับหมดแล้วครับอ้าวไปแล้วเหรอไปนอนก่อนเข้าห้องน้ำหาของกินนี่คือครัวเห็นไหม It's go now มันมาแล้วมันจะเข้าไปฉี่นะคะฉี่ไหมลูกบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe EP 2บ๊ายบาย